ชมครับมาติดตามสถานการณ์ข่าวสารนะครับแจ้งท่านผู้ชมตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าช่วง 24 ก็คือวันเสาร์ 25 เมื่อวานนี้แล้วก็สถานการณ์ข่าวสารนะครับแจ้งท่านผู้ชมตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าช่วง 24 ก็คือวันพายุลมหางอย่างนี้